สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมโปคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกครับเป็นแกลลอนใส่อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับเป็นน้ำยาพวกชีวภาพนะครับทีนี้จะนำตัวขวดแกลลอนเนี้ยซึ่งมีทิ้งกันมากมายเลยครับจะนำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือนกันครับโอเคครับดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติก1 ลิตรครับผม